ในการจะพูดธรรมะอะไรสู่ฟังธรรมะทางด้านปฏิบัติโดยส่วนใหญ่ผู้เทศและผู้ฟังก็มีธาตุขันธ์อันเดียวกันธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ก็รู้ไปจากธาตุขันธ์ที่พวกเราท่านทุกคนมีอยู่ไม่ใช่รู้ไปจากที่อื่นฉะนั้นการพูดธรรมะก็พูดเรื่องธาตุเรื่องขันธ์พอจะทราบว่าอะไรเป็นธาตุเป็นขันธ์อะไรเป็นกิเลสตัณหาอะไรเป็นมรรคเป็นผลธาตุขันธ์อันนี้โดยส่วนใหญ่พวกเราท่านไม่ค่อยได้พิจารณากันและไม่ทราบว่าอะไรเป็นธาตุเป็นขันธ์ธาตุขันธ์ก็เป็นสมมุติอันหนึ่งแต่สมมุติในเข้าไปจากสมมุติของโลกที่สมมุติกันคือเป็นสมมุติทางธรรมสมมุติทางโลกธรรมดาถือว่าสัตว์ว่าบุคคลไปเสียส่วนธาตุขันธ์นั้นเป็นเรื่องสมมุติทางธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้วสมมุติขึ้นคำว่าธาตุก็ได้แก่ธาตุทั้งสี่หรือธาตุทั้งหกมีดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณธาตุเหล่านี้มีประจำบุคคลประจำสัตว์ทั่วไปเรียกว่าธาตุหกธาตุสี่แต่ธาตุที่เป็นตัวตั้งตัวตีเป็นมูลฐานจริงจังก็ได้แก่ธาตุดินธาตุน้ำนี่เป็นธาตุดั้งเดิมส่วนธาตุอื่นเป็นธาตุอาศัยดินน้ำเป็นอยู่ธาตุเหล่านี้มาสมมุติภายนอกก็ว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นหญิงเป็นชาย เราก็เลยไม่ได้พิจารณาว่าธาตุทั้งสี่นี้มันเป็นความจริงแค่ไหนทำไมจิตจึงไปยึดไปถือว่าเขาว่าเราว่าสัตว์ว่าบุคคลถ้าพิจารณาตามเรื่องของธาตุจริงจังแล้วธาตุดินก็ได้แก่สิ่งที่คนที่แข็งในตำรับตำรา แต่ก็ว่าเจสาโลมานะขาทันตาแต่โจเลื่อยเข้าไปถึงอัฐิคือสิ่งที่คนแข็งทั่วไปในร่างกายของเราสิ่งเหล่านั้นเมื่อแตกสลายไปแล้วจะลงไปเป็นดินเรียกว่าธาตุดินเมื่อผสมกันเข้าอยู่ในเนื้อในตัวของเราก็ไม่ถือว่าเป็นธาตุดินเสียหลงสมมติว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นหญิงเป็นชายไม่ได้พิจารณาให้เป็นธาตุไปใจก็เลยเหิมลุ่มหลงเกิดราคะตัณหาต่างๆนานาขึ้นเพราะความยึดความถือของจิตของใจธาตุน้ำก็ได้แก่สิ่งที่เหลวมูกน้ำลายน้ำตาน้ำเลือดน้ำเหลืองต่างๆนานาซึ่งมีอยู่ในเนื้อในตัวของพวกเราท่านเรียกว่าธาตุน้ำธาตุลมก็คือสิ่งที่พัดขึ้นพัดลงอยู่ในร่างกายลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมในท้องในไส้ ลมพัดไปตามตัวไฟก็ได้จะความอบอุ่นในเนื้อในตัวของเราส่วนอากาศธาตุก็มีอยู่ที่ว่างตามส่องหูส่องจมูกเรียกว่า
อากาศธาตุวิญญาณธาตุก็คือธาตุรู้ในสัตว์ทั่วไปที่มีชีวิตเป็นอยู่มีธาตุเหล่านี้ถ้าพิจารณาให้เข้าใจชัดเจนเรื่องของธาตุเหล่านี้เขาไม่เคยยินดียินร้าย เขาเกิดขึ้นมาก็แปรปรวนไปตามหน้าที่ของเขาและแตกสลายไปเป็นเรื่องของธาตุเป็นอยู่อย่างนั้นไม่ว่าเราจะลุ่มหลงมัวเมาขนาดไหนเราจะยึดถือขนาดไหนธาตุมันก็เป็นไปตามเรื่องของมันถ้าจิตพิจารณาเห็นเข้าใจชัดเจนในเรื่องเหล่านี้มันก็ไม่มีอะไรที่จะดีใจเสียใจในเรื่องธาตุเหล่านี้หน้าที่ของเขาเป็นอย่างไรเราเข้าใจตามเป็นจริงอย่างนั้นมันก็หายความสงสัยหายความยึดถือหายความติดข้องแต่จิตใจของเรามันยังไม่ถึงขั้นของอัดของทำจึงจำเป็นต้องพิจารณาเพื่อแก้ไขจิตใจที่ของจิตยึดถือต่างๆเกี่ยวกับการพิจารณาธาตุขันธ์นั้นก็บัญญัติทับลงไปในอันเดียวกันรูปประขันธ์หมายถึงรูปร่างกายตัวที่เรามองเห็นด้วยตานามขันธ์ก็หมายถึงสิ่งที่เรารู้แต่ไม่มีตัวตนเช่นเวทนาความเจ็บปวดเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวความสุขทุกข์ต่างๆหรือเฉยๆเรียกว่าเวทนาสัญญาความจำได้หมายรู้สิ่งต่างๆสังขารความปรุงในจิตในใจปรุงจิตติดข้อง วิญญาณกับความรู้ที่เกิดจากตาจากหูไปกระทบรูปเสียงต่างๆนี่เรียกว่าวิญญาณสิ่งเหล่านี้ถ้าผู้มีสติมีปัญญามีธรรมะก็พิจารณาให้เป็นธรรมะให้ใจรู้เห็นชัดเจนหายสงสัยไม่เกิดโลภหลงเกิดขึ้นเพราะเข้าใจตามเป็นจริงในเรื่องของธาตุขันธ์ถ้าไร้ปัญญาไม่มีธรรมะในใจสิ่งเหล่านี้ก็เป็นภัยอันตรายคือจิตปรุงฝุ่งไปอย่างนั้นอย่างนี้เลยเกิดความกำหนัดยินดีเกิดความติดข้องโลภโกรธหลงต่างๆมีการพิจารณาเรื่องธาตุขันธ์เมื่อพิจารณาให้ทั่วถึงจริงจังจิตของคนนั้นจะไม่หวั่นไหวถึงธาตุขันธ์จะตั้งอยู่ก็รู้ตามเป็นจริงของมันธาตุขันธ์แปรปรวนแตกสลายก็ทราบสิ่งที่มารู้ธาตุขันธ์นี้เป็นอะไรก็ทราบอีกจึงไม่มีการดีใจไม่มีการเสียใจไม่มีการหวั่นไหวไปตามเรื่องต่างๆนี่คือเรื่องธรรมะเรื่องการฝึกอบรมจิตใจเพื่อแก้ไขกิเลสตัณหาอาศัยเกาะอยู่กับเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ถ้าไม่มีธาตุมีขันธ์กิเลสความเศร้าหมองปัญหาความอยากในจิตในใจมันก็ตกไปหมดไปมันไม่มีอะไรที่จะเกาะจะอาศัยแต่เมื่อมีธาตุมีขันธ์มันก็เข้ามาเกาะมาอาศัยต้องอาศัยธรรมะอาศัยสติปัญญา ที่นี้พิจารณาเพื่อขับไล่ความสงสัยความ
ติดข้องของใจออกจากเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ถ้าจิตเห็นจิตเป็นจริงจังว่าอันนี้เป็นธาตุเป็นขันธ์อันนี้เป็นจิตความนึกคิดเป็นผู้รู้ในเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ถ้าเห็นถ้าเป็นในจิตในใจโดยไม่อาศัยตำราหรือไม่อาศัยจำมาจากคนอื่นมันเห็นมันเป็นด้วยการที่นิพพิจารณาด้วยการชำระด้วยการปฏิบัติมันก็หมดปัญหาไม่มีอะไรที่จะสงสัยไม่มีอะไรที่จะแก้ไขไม่มีอะไรที่จะปรับปรุงอีกเพราะความบริสุทธิ์เราจะต้องเห็นต้องเป็นขึ้นธาตุขันธ์ชัดเจนในจิตในใจด้วยการที่นิพพิจารณาตามธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนนี่ไม่เป็นอย่างนั้นจึงจำเป็นที่เราทุกท่านจะต้องนำมากำหนดพิจารณาเพื่อแก้ไขจิตใจที่ของจิตยึดถือว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์เป็นบุคคลทำให้หลุ่มหลงเกิดราคะตัณหาเกิดความยินดี อยากได้ถ้าหากไม่อาศัยธรรมะพิจารณาไปในทางราคะตัณหาก็ธาตุขันธ์อันนี้เป็นพิษเป็นภัยใหญ่โตทำให้หลุ่มให้หลงให้เดือดร้อนวุ่นวายกังวลในจิตในใจฉะนั้นธรรมะจึงจำเป็นที่พวกเราทุกคนผู้มุ่งหวังความสุขความสงบความพ้นทุกข์ของใจจะต้องแก้ไขจะต้องบำเพ็ญผู้ที่ท่านพ้นไปแล้วหมดไปแล้วก็ไม่เป็นปัญหาอะไรถึงธาตุขันธ์ของท่านยังอยู่ท่านก็รู้ท่านก็เข้าใจธาตุขันธ์ท่านแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปหรือแตกสลายไปท่านก็ไม่หลงไหลหึงหวงยึดถือวุ่นวายเดือดร้อนเพราะท่านทราบโดยจิตที่มีธรรมะจิตที่เป็นธรรมะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นธาตุขันธ์จึงเป็นตัวประธานสำคัญที่จะต้องที่นี้พิจารณาให้เข้าใจชัดเจนประจักษ์ในจิตในใจถ้าหากยังหลงไหลในธาตุขันธ์เราจะต้องพิจารณาอยู่เรื่อยเหมือนกันกับเราทานอาหารถึงแม้เคยทานอยู่ก็ตามเมื่อชีวิตยังมีอยู่ก็ต้องทานเรื่อยไปจนอิ่มเมื่อไรถึงค่อยจะปล่อยจะวางอาหารนั้นเมื่อเกิดความหิวมาอีกก็ทานอีกนี่เป็นเรื่องอาหารสำหรับบำรุงร่างกายส่วนธรรมะที่บำรุงจิตใจก็ทำนองเดียวกันหมั่นที่นี้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญากำหนดรักษาจิตใจของตัวให้ทราบเรื่องของธาตุของขันธ์ให้ทราบเรื่องที่เป็นพิษเป็นภัยที่มาก่อกวนจิตใจ ให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายต่างๆเมื่อเรามีสติมีปัญญาอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าอารมณ์ส่วนใดก็ทราบแล้วก็ปฏิบัติถูกเหมือนกันกับคนลืมตาดูจ้องดูสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่ก็ทราบว่าสิ่งนั้นมันตั้งอยู่หรือมันเคลื่อนจากที่ไปพอเราดูมันจิตใจของพวกเราท่านก็ทำนองเดียวกันการปฏิบัติธรรมทางศาสนาถือว่ามัคคะปฏิปทาคือการปฏิบัติทางใจก็มีการเดินไปทางหน้ามีการสะดวกบ้างขัดข้องบ้างเป็นธรรมดาเหมือนกันกับเราเดินทางทางโลกที่ลุ่มก็มีที่ดอนก็มีที่สะดวกก็มีที่
ไม่สะดวกก็มีแต่หน้าที่ของผู้เดินทางจะต้องเดินเรื่อยไปถึงสะดวกก็ไม่ยอมหยุดยอมพักเพราะเรามุ่งหมายปลายทางยังไม่ถึงที่เรามุ่งหวังถึงขัดข้องก็จะต้องเดินเพื่อความถึงจุดหมายปลายทางที่ตนมุ่งหวังเอาไว้ธรรมดาทางไม่ว่าทางบกทางน้ำมันก็ต้องมีความสะดวกความขัดข้องเป็นธรรมดาการปฏิบัติภายในจิตใจก็ทำนองเดียวกันมันมีเวลาที่สะดวกสบายมีเวลาที่ขัดข้องวุ่นวายต่างๆแต่เรื่องเหล่านี้ให้ถือว่าเป็นเส้นทางที่เราจะต้องเดินถ้าไปหยุดอยู่ที่นี้มันไม่สะดวกสบายไม่อยากจะประพฤติปฏิบัติต่อไปใจมันก็ไม่ถึงจุดหมายปลายทางได้จำเป็นจะต้องฝ่าฝืนอุปสรรคที่ขัดขวางกั้นกลางจิตใจเหล่านั้นให้ทะลุปูโป่งไปการปฏิบัติใจมันเป็นอย่างนั้นทุกท่านทุกคนเว้นเสียแต่พวกคิดปาทิญญาคือรู้เร็วพอได้สดับรับฟังหรือพิจารณาอะไรทะลุปูโป่งไปจนถึงที่สุดเพียงปองผมเท่านั้นท่านที่เป็นคิดปาทิญญาผมตกลงมาพิจารณาผมเป็นของปฏิกูลอย่างนั้นอย่างนี้จิตก็เห็นตามเป็นจริงละถอนความยึดถือไม่กำหนัดยินดีไม่มีใจเพลิดเพลินในเนื้อในตัวในกายเพราะทราบดีแต่ผมอยู่สูงขนาดนี้มันก็ยังสกปรกมันเกิดไปจากที่ไหนเกิดไปจากกายอันนี้กายอันนี้ก็มีแต่ของสกปรกปฏิกูลทั้งนั้นใจก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในเรื่องของกายตัวเองมันเป็นไปได้ง่ายๆจิตมันพลิกขณะของมันแล้วก็หมดความยึดความถือความสงสัยจนตกถึงวิมุตติหลุดออกจากความคล้องจิตในสมมุติทั่วไปจิตที่เป็นอย่างนั้นมันมีเป็นบางท่านบางคนเราไม่เป็นอย่างนั้นการปฏิบัติจึงจำเป็นจะต้องอดทนภาคเพียรพยายาม เรื่อยๆไปอย่าไปถือว่ามันไม่สะดวกไม่สบายจิตตกประพฤติปฏิบัติอาจทำไม่เจริญก้าวหน้าเลยไม่มีศรัทธาอยากจะกระทำบำเพ็ญเห็นว่ามันยากมันลำบากอาภัพอับวาสนาปฏิบัติมาเป็นระยะยาวนานก็ไม่เห็นไม่เป็นไม่รู้ ถ้าเราถอดถอยอย่างนั้นความที่จะหลุดพ้นจากทุกข์จากวัฏฏะมันก็เป็นไปไม่ได้พอมีอุปสรรคอะไรเกิดมานิดๆหน่อยๆก็ถอดถอยไม่ตั้งหน้าตั้งตาต่อสู้ไม่ตั้งหน้าตั้งตาจะทำให้สำเร็จมันก็เลยไม่เป็นไม่เห็นไม่รู้ให้เพราะเราเชื่อเรื่องของกิเลสตัณหาถึงเป็นมารมายั่วยุจิตใจว่าปฏิบัติไปก็ไม่เห็นไม่รู้เพราะปฏิบัติมาแล้วไม่เห็นดีเห็นดีเห็นมีความสุขความเจริญอะไรมันอาจจะมากระซิบจิตใจของตัวแล้วก็หลงไหลใฝ่ฝันในคำกระซิบของมันก็ไม่อยากปฏิบัติกัน นี่เป็นเรื่องสำคัญอันหนึ่งในการปฏิบัติพวกทุกขาปฏิปทา
ทันทาปัญญาปฏิบัติยากเป็นทุกข์รู้ก็ช้าไม่เหมือนสุขาปฏิปทาชิปปาปัญญา คือปฏิบัติสะดวกรู้เร็วเสียอีกเรามันไม่ใช่นิสัยแบบนั้นจึงต้องพากันจะทำบำเพ็ญถึงยากลำบากขนาดไหนก็ตั้งใจทำเพื่อความสุขความเจริญแก่ตัวของตัวเรื่องเสื่อมเรื่องเจริญอย่าไปคิดให้มันมากตั้งหน้าประพฤติปฏิบัติโดยไม่ได้ไปมุ่งว่ามันเสื่อมแล้วอยากจะให้มันเจริญถ้าไปมุ่งอย่างนั้นมันไม่มีวันที่จะเจริญขึ้นให้เพราะใจมันไม่อยู่ในอัตในธรรมมันคิดเอาปัญหาความอยากมาสู่ใจของตัวถ้าหากตั้งหน้าเดินไปถึงมันไม่สะดวกเราเดินไปการเดินไปของเรามันก็มีผลมีประโยชน์คือห่างไกลจากสถานที่เก่าเรื่อยไปถึงเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวก็ค่อยเดินก็ยังดีกว่าหยุดอยู่พักอยู่หรือกลับหลังผลประโยชน์เส้นทางที่เราตั้งหน้าตั้งตาเดินไปถึงช้าก็นับว่ายังดีกว่าไม่เคลื่อนที่เราเดินไปเรื่อยๆถึงทางไกลเมื่อเราเดินเรื่อยๆไปมันก็ใกล้เข้ามาทางหน้าทางหลังมันก็ไกลออกไปเรื่อยๆนี่การพิจารณาการปฏิบัติธรรมะก็ทำนองเดียวกันถ้าถือว่ามันลำบากยากเย็นมันไม่เป็นไม่เห็นไม่รู้ ไม่อยากประพฤติปฏิบัติมันเสื่อมมันเสียอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ไม่ทำเราเชื่อว่าทำไปจะไม่ได้ผลอะไรเกิดขึ้นถ้ามันเชื่ออย่างนี้การทำการภาคเพียรไม่มีผลมันก็ไม่เกิดขึ้นให้ยากลำบากขนาดไหนก็จะต้องไปให้ได้ไม่ยอมเกิดยอมตายในภพในชาติอีกต่อไปอย่างไรแล้วก็จะปฏิบัติเพื่อขับไล่จิตใจที่ลุ่มหลงมืดบอดให้สว่างให้รู้ทางตามเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าสอนถ้าเรามุ่งมั่นอย่างนั้นถึงยากถึงลำบากก็ประพฤติปฏิบัติกันมันก็เห็นก็เป็นในวันใดก็วันหนึ่งถึงยากลำบาก มันก็เห็นก็เป็นได้ไม่เหลือวิสัยการปฏิบัติจึงเคยแนะสอนเหมือนกันกับการขุดบ่อน้ำในดินปกติน้ำมันมีแต่มันลึกมันตื้นต่างกันคนที่ไม่ขุดเสียเลยแล้วบ่นว่าไม่มีน้ำคนนั้นไม่มีทางอดตายเพราะเขาไม่ขุดหรือขุดเจาะลงไปนิดๆหน่อยๆก็หยุดก็ถอยเสียถ้าไม่ใช่หน้าฝนมันก็ไม่มีน้ำที่ไหนจะไหลมาเพราะยังไม่ถึงตาน้ำจะต้องอดจนลำบากยากเย็นเรื่อยไปถ้าคนตั้งใจขุดมันก็ถึงได้ถึงลึกก็อุตส่าห์พยายามขุดจนมันถึงตาน้ำมันจะไหลออกมาให้เราได้ดื่มได้ใช้ได้อาบได้สงตามปรารถนามีการปฏิบัติทางธรรมะก็ทำนองเดียวกันถ้าเราตั้งหน้าตั้งตาต่อเพื่อปฏิบัติจริงจังแล้วถึงทุกข์ยากลำบากก็จะต้องเป็นหน้าที่ของเราคนอื่นจะมาช่วยเหลือทำให้เป็นไปไม่ได้เราจะต้อง
ต่างหน้าต่างตารักษาจิตใจของตัวสิ่งที่ชั่วที่เสียต่างๆที่มายั่วยุเราจะไม่ยอมเชื่อสิ่งเหล่านั้นจะตั้งมั่นในการที่นี้พิจารณาให้จิตใจอยู่ในวงของอัตของธรรมมุ่งมั่นแล้วรักษาจิตของตัวไม่ให้วกคิดไปในทางชั่วจิตตัวนับวันก้าวหน้าตรงไปเรื่อยๆผลที่สุดก็ถึงความสุขความสบายให้ตามที่เราตั้งใจเอาไว้แต่มันก็ลุ่มหลงมัวเมาเป็นธรรมดาเวลามันเสื่อมจะไม่ให้มันเสียใจมันก็ยากเพราะเราเคยถือสมมุติอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรจิตใจคิดอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจไม่มีสุขมีสบายให้มีแต่วุ่นวี่วุ่นวายกับอารมณ์สัญญาต่างๆนานา หาความสงบเยือกเย็นไม่ได้อารมณ์ที่เข้ามาเกี่ยวเกาะกับจิตกับใจก็มีแต่ฟืนแต่ไฟมาไหม้มาเผามันไม่เย็นไม่สุขให้เมื่อมันเป็นอย่างนั้นใจมันก็ถอดถอยเดือดร้อนไม่อยากประพฤติปฏิบัติถือว่าจิตของตัวเสื่อมจิตของตัวไม่เจริญเลยเกิดเสียใจเมื่อมันสงบมันสุขมันสบายอารมณ์สัญญาที่จรมาผุดขึ้นล้วนแต่เรื่องของอัตของธรรมใจก็เพลินในความเห็นความเป็นของตัวเย็นสุขสบายมันก็ลืมเนื้อลืมตัวว่าเราสุขเราสบายเราดีเราวิเศษเลยจิตในความสุขความสบายเพลินในความสุขความสบายของตนว่าจิตของตนเจริญจิตของตัวก้าวหน้าทั้งสองอย่างนี้มันมีเป็นธรรมดาในการประพฤติปฏิบัติแต่ผู้ประพฤติปฏิบัติต้องคิดว่าเสื่อมนั้นก็เป็นหน้าที่ของตัวเองที่จะแก้ไขไม่ใช่คนอื่นจะมาแก้ไขให้มันเป็นไปจากที่ไหนมันเป็นไปจากใจของตัวไม่ใช่หรือที่มันคิดมันปรุงมันเสื่อมมันเสียไปอย่างนั้นยึดใครที่ไหนอื่นเขาหามาให้ตัวเมื่อมันเจริญแล้วใครเอามาให้เรื่องเหล่านี้ทราบดีในการประพฤติปฏิบัติทราบโดยใจตัวเองว่าอันนี้เป็นอาการของจิตในใจตัวของจิตจริงจิตผู้มารู้ไม่ได้เสื่อมไปตามสิ่งเหล่านี้จิตผู้มารู้ไม่ได้เจริญไปตามสิ่งที่เราลุ่มหลงนี่เป็นอาการต่างหากเมื่อทราบอย่างนั้นจับตัวจิตได้ก็ไม่วุ่นวายในความเสื่อมไม่วุ่นวายในความเจริญหน้าที่มีอย่างไรปฏิบัติเรื่อยไปไม่ได้สงสัยในข้อปฏิบัติของตัวนี่คือจิตเข้าถึงอัตถึงธรรมเป็นอย่างนั้นแต่ยังไม่หมดกิเลสตัณหายังไม่หมดมานะทิฏฐิยังทราบดีว่าจิตตัวยังมีกิเลสที่ควรละควรบำเพ็ญจะต้องละจะต้องบำเพ็ญจะต้องกระทำเรื่อยไปจนหมดสงสัยทุกอย่างว่าไม่มีอะไรที่จะละอีกจะบำเพ็ญอีกไม่มีอะไรที่จะจิตในภพในชาติอีกมันเป็นอย่างไรมันเข้าใจเพราะความเป็นความเห็นของใจหนึ่งนั้นมันบ่งบอกเสื่อมมันก็ทราบเจริญมันก็ทราบละเอียดมันก็ทราบหยาบมันก็ทราบ
เป็นสมาธิมันก็ทราบสมาบัติมันก็ทราบเป็นวิมุตติมันก็ทราบอีกเหมือนกันทั้งที่เราไม่เคยเห็นเคยเป็นมาก่อนแต่เมื่อเห็นเมื่อเป็นมันทราบมันจึงไม่มีทางสงสัยสมกับธรรมที่ท่านกล่าวว่าสันทิฏฐิโกเห็นเองปัจจตังรู้เฉพาะไม่ต้องไปถามใครอีกเพราะมันเห็นมันเป็น ในการประพฤติปฏิบัติของตัวนี่คือการประพฤติปฏิบัติทุกคนต้องเห็นต้องเป็นในจิตในใจของตัวไม่ว่าชั่วไม่ว่าดีไม่ว่าเสื่อมไม่ว่าเจริญเห็นไปตามขั้นตามภูมิที่ตัวประพฤติปฏิบัติฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติจึงจำเป็นที่พวกเราท่านผู้ยังข้องแวะยังติดอยู่ในกิเลสตัณหาจะต้องกระทำถึงยากลำบากก็อุตส่าห์พยายามทำไปถึงสะดวกก็ไม่ควรนอนใจเพราะยากอาจจะมีทางหน้าตั้งหน้าทีนี้พิจารณาตั้งหน้า สังวรรักษาเมื่อทุกคนสนใจรักษาตัวอยู่อย่างนั้นบำเพ็ญจิตบำเพ็ญใจให้ตั้งมั่นในอาจในธรรมไม่มีใครที่ไหนจะเหลือวิสัยถ้าตั้งใจกับพฤติปฏิบัติจริงจังจะต้องเห็นต้องเป็นเพราะธรรมนั้นไม่ได้ผูกขาดว่าฆราวาสหรือบรรพชิตหญิงหรือชายเว้นเสียแต่ผู้ที่มีฆลุกรรมคือกรรมหนักที่ตัวทำไว้เช่นฆ่าบิดามารดาฆ่าพระอรหันต์หรือทำสังฆเพศทำโลหิตตุบาทคือทำร้ายพระพุทธเจ้าข้อนี้พระพุทธองค์ก็ปรินิพพานไปแล้วทำไม่ได้พวกภิกษุสามเณรก็ดีอุบาสกอุบาสิกาก็ดีเพราะตัวตนของท่านไม่มีพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วจะไปทำแบบเทวทัตทำไม่ได้แต่ก็ยังเหลือที่ว่าฆ่าบิดามารดาฆ่าพระอรหันต์หรือทำสังฆเพศคือยั่วยุให้สงฆ์ทะเลาะเบาะแว้งผิดเสียงแตกจากกันนี่เรียกว่าสังฆเพศคนที่ไม่มีความชั่วส่วนนี้มีสิทธิ์ที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลได้ถ้าไม่ห้ามกั้นไม่มี ข้อใดที่ห้ามกั้นคือปฏิบัติได้แต่จะช้าหรือเร็วนั้นขึ้นอยู่กับการกระทำขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีอีกเหมือนกันคนที่เคยบำเพ็ญมาก่อนคือน้ำที่เขาตักใส่ตุ่มมาแล้วยังไม่เต็มยังนิดยังหน่อยเรามาเพิ่มอีกขันสองขันมันก็เต็มถ้ายังไม่ได้มีใครตักมาใส่เลยถ้ามันตุ่มใหญ่ก็ต้องเอามาหลายถังถึงจะเต็มให้ในอย่างนั้นก็ไม่เต็มเพราะมันยังบกพร่องอยู่มากมีวาสนาของพวกเราท่านมันไม่เหมือนกันแล้วเราก็ไม่ทราบว่าวาสนามันเป็นมาอย่างไร ฉะนั้นจึงตั้งใจประพฤติปฏิบัติไปไม่ได้ปฏิบัติให้ใครปฏิบัติให้ตัวเองถ้าตัวปฏิบัติถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้าความเยือกเย็นความเป็นสุขก็จะเกิดขึ้นเป็นอานิสงส์ที่เรากระทำบำเพ็ญไม่ใช่ เป็นอานิสงส์มาจากที่อื่นคนปฏิบัติตามอาจธรรมนั้นทุกคนทุกท่านจะต้องเห็นจะต้องเป็นในตัวไม่อย่างนั้นก็จะไม่เชื่อ
ว่าทำคำสอนของพระพุทธเจ้ายังมีมรรคมีผลอยู่หรือไม่หรือหมดไปตามกาลตามสมัยอาจจะสงสัยลังเลของพระพุทธเจ้าหรือตำรับตำราที่กล่าวเอาไว้ที่ท่านเขียนเอาไว้ไม่ทราบว่าใครเป็นคนเขียนเขาก็บอกว่าศาสนาล่วงไปเท่านั้นพระอรหันต์จะหมดล่วงไปเท่านั้นจะไม่มีพระอนาคาล่วงไปเท่านั้นจะไม่มีสกิทาคาโสดาเขาเขียนเอาไว้มีในตำรับตำราแต่ผู้เขียนนั้นจะเป็นผู้ฉลาดรู้จริงจังหรือจะเป็นคนโง่ขนาดไหนเราก็ยังไม่สามารถทราบได้ถ้าหากจะเชื่อหลักธรรมที่พระพุทธเจ้ากล่าวเอาไว้สวากขาโตภควตาธัมโมธรรมที่พระพุทธเจ้ากล่าวเอาไว้เป็นสวากขาตธรรมคือนำผู้ประพฤติปฏิบัติให้รู้ให้เห็นให้ดีให้เด่นได้สันทิฏฐิโกผู้ประพฤติปฏิบัติจะเห็นเองอากาลิโกไม่มีการไม่มีเวลาถ้าตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติถึงพระพุทธเจ้าจะทรงพระชนอยู่หรือปรินิพพานไปผู้ที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามธรรมนั้นไม่มีการเสียหายละกิเลสได้เท่าไรจิตใจก็ยิ่งเบายิ่งสบายไปเท่านั้นกิเลสมากเท่าไรจิตใจก็ยิ่งมืดดำทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนเท่านั้นถ้าหากเราเชื่อมั่นตามบทของธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมันก็ไม่ควรจะไปเชื่อว่าอำนาจวาสนามรรคผลหมดการหมดเวลาอย่างนั้นอย่างนี้ขอให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติดีตามที่ท่านแนะสอนสิ่งใดที่เป็นพิษเป็นภัยอย่าไปคิดไปทำในสิ่งนั้นสิ่งใดที่ท่านให้ละรีบละสิ่งใดที่ท่านให้บำเพ็ญรีบบำเพ็ญสิ่งที่ควรละก็คือสิ่งที่ชั่วที่เสียโลภโกรธหลงเป็นต้นเพราะเป็นมูลของอกุศลถ้ามีโลภมีโกรธมีหลงแล้วอกุศลอื่นๆซึ่งยังไม่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเจริญทวีคูณขึ้นเพราะอาศัยมูลเหตุคือความโลภความโกรธความหลงนี้เป็นสมุฏฐานจะทำความชั่วต่างๆหนักแน่นเข้าไปทุกวันทุกเวลาอโลภะอโทสะอโมหะคือความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็เป็นตัวตั้งตัวตีของกุศลคือความฉลาดผู้ใดที่มีธรรมะมีสติปัญญารักษาใจของตัวอย่างนั้นความชั่วที่เคยมีอยู่ก็นับวันตกไปความชั่วใหม่ที่จะโผล่หน้าเข้ามาก็ไม่มีโอกาสเวลาที่จะเกิดขึ้นได้ความสงบสุขของใจก็นับวันที่จะสงบสุขเรื่อยไปละเอียดเรื่อยไปนี่คือ เรื่องที่ท่านให้บำเพ็ญได้แก่ศีลคือการรักษากายวาจาของตนให้ปกติสมาธิความหนักแน่นของใจไม่หวั่นไหวในสัญญาอารมณ์ปัญญารอบคอบพิจารณาให้รู้ให้เข้าใจตามเป็นจริงในสิ่งนั้นเมื่อมันมีอาวุธในตัวถ้าศึกศัตรูได้แก่เรื่องของกิเลสมันจะมีมามากมายขนาดไหนก็สามารถฟาดฟันให้ทะลุปูโป่งไปได้นี่คือธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแนะสอนไม่มีการไม่มีเวลาทุกสิ่งทุกอย่างให้น้อม
เข้ามาสอนใจของตัว อย่าไปถือว่าทำอยู่นอกกายนอกใจนอกธาตุนอกธรรมให้ถือว่าอยู่ในนี้ถ้าเราน้อมเข้ามาพิจารณาภายในเห็นอะไรน้อมเข้ามาสอนใจคนนั้นใจจะเป็นสุขใจจะเป็นอัตเป็นธรรมไม่หลงไหลใฝ่ฝันไปในเรื่องโลกเรื่องสมมุติถ้าหากไม่น้อมเข้ามาส่งไปข้างหน้าเพราะว่าอย่างไรก็ส่งออกไปถึงจะฟังธรรมอ่านธรรมก็ส่งไปข้างนอกท่านพูดอย่างนั้นท่านพูดอย่างนี้ในน้อมมาพิจารณาในจิตในใจของตัวคนนั้นจะฟังกันตลอดปีตลอดชาติก็ไม่มีโอกาสเวลาที่จะพบธรรมะอันจริงจังในจิตในใจได้ท่านจะให้น้อมเข้ามาภายใน คือน้อมเข้ามาสอนกายสอนใจของตัวเห็นคนทุกข์คนยากคนลำบากลำคาญคนเจ็บคนป่วยต่างๆนานาเราก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ก่อนเขาเหล่านั้นก็สุขก็สบายเมื่อเกิดทุกข์เดือดร้อนอย่างนี้มีความสุขที่ไหนเรื่องของกายเรามีกายเหมือนเขาไหมเมื่อเรามีกายเราก็จะประสบพบเห็นอย่างนี้นี่คือเรื่องที่จะนำมาสอนใจของตัวไม่ให้ลุ่มไม่ให้หลงไม่ให้เพลิดให้เพลินไปในทางราคะตัณหาเพราะอาศัยปัญญาเพราะอาศัยธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ชำระใจของตัวถ้าเราชำระอยู่เรื่อยๆก็เหมือนกันกับเราปัดกวาดลานวัดหรือปัดกวาดศาลามันก็น่านั่งน่าอาศัยน่าพักน่าอยู่ถ้าเราไม่ชำระเสียเลยไม่ทราบว่ามันจะเป็นอย่างไรเราก็พอเห็นกันที่เราไม่ปัดไม่กวาดตามป่าตามดงมันน่าอยู่น่าอาศัยไหมใบไม้ใบหญ้ามันรกขนาดไหนกุฏิศาลาก็ไม่ใช่ทราบ ไม่ใช่ว่ามันจะสกปรกขึ้นระยะเวลาสั้นๆนะอันนั้นตกมานิดอันนี้ตกมาหน่อยหลายข้างหลายหนเข้ามันก่อนหนาแน่นขึ้นไปสกปรกมากขึ้นไปคนไปอยู่ไปอาศัยก็ไม่น่านั่งไม่น่านอนเพราะมันสกปรกมีจิตใจของพวกเราท่านก็ทำนองเดียวกันถ้าขาดการรักษาการชำระปล่อยให้อารมณ์สัญญาปล่อยให้กิเลสตัณหาตกลงมาวันนั้นนิดวันนี้หน่อยหลายครั้งหลายหนในชำระมันก็หนาแน่นขึ้นไปจนมองไม่เห็นว่าอะไรเป็นอัตเป็นธรรมอะไรเป็นกิเลสตัณหามืดมิดปิดตาไปหมดถ้าเราชำระอยู่เรื่อยๆกำจัดอยู่เรื่อยๆอะไรตกลงมามันก็มองเห็นเราก็ปัดกวาดออกไปชำระออกไปได้ง่ายนี่คือเรื่องสติปัญญารักษาใจชำระใจของตัวสติปัญญาจึงเป็นยาสำหรับกำจัดกิเลสตัณหาที่เป็นโรคภัยเบียดเบียนใจของตัวสติก็คือความระลึกรู้ปัญญาก็คือความรอบคอบของจิตของใจรู้แล้วนำมาที่นิพพิจารณาแก้ไขสิ่งใดที่เป็นพิษเป็นภัยกำจัดขับไล่สิ่งใดที่เป็นคุณเป็นประโยชน์เก็บเอาไว้เพื่อสอนจิตสอนใจของตัวให้มีความสุขความสบายคนที่ทุกข์เดือดร้อนวุ่นวายโดยส่วนใหญ่ก็คือทุกข์จากอารมณ์ของใจคนที่มีอารมณ์มากเท่าไรคนนั้นแหละเจ้าทุกข์เจ้าโทษคนที่สงบได้อารมณ์น้อยเบาสะดวกสบายไม่วุ่นวายในจิตในใจ
อารมณ์จึงเป็นเรื่องสำคัญแต่อารมณ์นั้นมันเกิดขึ้นอยู่ทุกระยะทุกเวลาถ้าไม่มีปัญญาแก้ไขแล้วก็หลงตามอารมณ์ที่ปรุงขึ้นที่เป็นขึ้นในจิตในใจของตนหลงทีนั้นทีนี้มากเข้าก็เลยเถิดเลยแดนไม่ทราบว่าอะไรเป็นอาจเป็นทำให้ใจก็เลยเต็มไปด้วยโลภด้วยโกรธด้วยหลงด้วยกิเลสด้วยตัณหาเพราะไม่มีปัญญาชำระสาสางฉะนั้นเราชำระสาสางพิจารณาธรรมะของพระพุทธเจ้าพิจารณาธาตุขันธ์ ตามเป็นจริงของมันก็มีวันมีเวลาที่ใจจะเชื่อมั่นยอมจำนนว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นเป็นของจริงอย่างนี้เป็นของดีวิเศษอย่างนี้พอเราทราบเราเห็นเราเป็นในจิตในใจของเราจะต้องเชื่อไม่เป็นอื่นไปถ้าใจเห็นใจเป็นถ้าใจไม่เห็นไม่เป็นมันก็ไม่เชื่อถึงจะได้ยินจากคนอื่นเลยดูตามตำรับตำรามาก็ตามมันไม่มีทางที่จะขับไล่จิตใจที่ลุ่มหลงตกออกไปถ้าหากเราประพฤติปฏิบัติพิจารณาตามอาจตามธรรมอยู่เรื่อยๆจิตใจไปเห็นไปเป็นสิ่งที่เราเคยได้รู้มาก่อนได้เห็นมาก่อนถ้าหากมันเกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติมันผิดกันเหมือนฟ้ากับดินจิตใจนะทั้งที่เราเห็นมาก่อนเรารู้มาก่อนเหมือนกันแต่จิตมันไม่เป็นให้มันก็เกิดสงสัยเมื่อมันเป็นให้มันหายสงสัยมันเข้าใจชัดเจนความจริงพระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านเห็นก็รู้เห็นสิ่งที่เรารู้เราเห็นกันเนี่ยพระเนตรของท่านพระกันของท่านก็ได้ฟังเสียงอย่างพวกเราได้ฟังกันได้เห็นสิ่งที่เราเห็นกันแต่ท่านนำสิ่งเหล่านั้นน้อมเข้ามาภายในพิจารณากายใจของท่านจนความรู้ที่ไม่เคยเห็นเคยเป็นในจิตผุดขึ้นเกิดขึ้นประทับในจิตในใจของท่านหายสงสัยนี่คือการเห็นภายในเห็นอัตเห็นธรรมเป็นอย่างนั้นฉะนั้นพวกเราท่านอยากเห็นอยากเป็นอย่างพระพุทธเจ้าก็จงอุตส่าห์พยายามพินิจพิจารณาไม่เหลือวิสัยถ้าตั้งใจประพฤติปฏิบัติความปรุงความคิดความติดความคล้องมันมีอยู่ที่ไหนให้ชำระสาสางกำจัดขับไล่มันจะตกออกไปมันจะหมดไปในจิตในใจความสงบไม่ต้องสงสัยถ้าหากกำจัดสัญญาอารมณ์ออกไปหมดความสงบไม่ต้องเรียกหามันเกิดขึ้นมาจากการกระทำบำเพ็ญนั้นนี่การปฏิบัติไม่ใช่ไปปฏิบัติที่อื่นบุญไม่ใช่มีที่อื่นบุญคือความสุขบุญคือความเต็มใจบุญคือความเยือกเย็นไม่ใช่จะอยู่ในโรงหนังโรงลิเกไม่ใช่อยู่ตามถ้ำตามภูเขามันอยู่กับเราถ้าหากเราสงบได้เราสบายได้เราทำจิตทำใจให้เยือกเย็นมันก็จะต้องเห็นบุญคือความสุขความสบายเกิดขึ้นการประพฤติปฏิบัติจึงจำเป็นจะต้องกระทำบำเพ็ญไม่ใช่ตายแล้วถึงจะทำพระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ตรัสรู้ที่มีชีวิตเป็นอยู่
สาวกทั่วไปที่ละกิเลสได้ก็ได้แต่เมื่อเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่ไม่ใช่ว่าตายแล้วถึงจะได้เราทั่วไปก็ทำนองเดียวกันเราจะเห็นจะเป็นก็ในเมื่อเรายังมีชีวิตเป็นอยู่ต่างหน้าต่างตาต่อสู้กำจัดเรื่องชั่วเสียต่างๆที่มันปรุงมันคิดในจิตในใจตาไปเห็นเกิดยึดถือไปทางราคะตัณหามันก็ผิดจากธรรมะของพระพุทธเจ้าตาไปเห็นน้อมนำมาที่นิพพิจารณาเพื่อชำระกิเลสตัณหาของใจที่มันคิดไปปรุงไปว่ามันสวยมันงามมันอย่างมันยืนอย่างนั้นอย่างนี้พิจารณาทางอสุภะอสุภังพิจารณาทางอนิจจังอนัตตามันก็หายไปได้ไม่ได้หลงไปตามสัญญาอารมณ์ที่มายั่วยุจิตใจนี่คือการปฏิบัติถ้าทุกคนระวังรักษามีธรรมะในตัวคนนั้นก็เหมือนคนมีอาวุธในตัวไปสถานที่ใด อุ่นใจเพราะเรามีอาวุธพบอันตรายเข้าแล้วก็มีทางที่จะต่อสู้เพราะอาวุธอยู่ในตัวของเรามีนี่เราไม่มีอาวุธอะไรจะไปสถานที่ใดก็กลัวเขาจะป่นจะจี้จะฆ่าจะตีไปพบสัตว์ที่มีกำลังเท่าก็ไม่ทราบว่าจะเอาอะไรต่อสู้กับมันโลกอันนี้ มันมีอันตรายคนจึงสร้างอาวุธเอาไว้เพื่อป้องกันตัวนี่จิตของเราก็ทำนองเดียวกันมันมีอันตรายคือกิเลสตัณหาอารมณ์ของใจท่านจึงให้สร้างอาวุธคือศีลสมาธิปัญญาเอาไว้เพื่อจะต่อสู้กับกิเลสตัณหานั้นให้ตกไปใจจะสุขใจจะสบายมีการประพฤติปฏิบัติจึงเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องประพฤติปฏิบัติจะต้องรักษาหาความสงบในอัตในธรรมความสงบอื่นมันไม่มีถ้าจิตไม่สงบถึงที่จะไม่มีอะไร มาก่อกวนวุ่นวายแต่จิตใจมันก็ปรุงไปคิดไปไม่สงบให้ถ้าพยายามสอนใจในอัตในธรรมทำจิตทำใจให้สงบแล้วมันสงบโลกอันนี้ไม่มีความหมายอะไรนอกจากใจไปหมายไปคล้องพยายามสอนจิตอบรมใจของตัวทุกคนมีสิทธิ์ที่จะประพฤติปฏิบัติได้เราเกิดมาไม่ใช่ว่าจะอยู่คำฟ้าในวันใดก็วันหนึ่งเราจะต้องตายไปจากโลกอันนี้เมื่อยังมีชีวิตอยู่รีบเร่งขวนขวายจะทำบำเพ็ญให้เห็นให้เป็นในจิตในใจให้หายสงสัยตายไปจะไม่มีภพชาติเพราะความบริสุทธิ์ของใจได้ประสบพบเห็นแล้วจะไปห่วงอะไรอีกจะไปสงสัยอะไรอีกความหมดจดเป็นอย่างไรความบริสุทธิ์เป็นอย่างไรมันเข้าใจในตัวนี่มันหมดทุกข์หมดโทษมันจะเป็นไปได้อย่างนี้ก็เพราะอาศัยตั้งใจประพฤติปฏิบัติไม่ใช่ว่ามันจะเกิดเป็นเห็นขึ้นจากการอยู่เฉยๆการในแบบที่นี้ที่เจนะ ถ้ามันเป็นมันเห็นมันรู้ด้วยอายุด้วยพรรษาโดยไม่ต้องพิจารณาภาคเพียรอะไรทุกคนที่เกิดมาเติบใหญ่เป็นคนแก่ก็จะมีอาจมีธรรมมีความสุขความสบายพระเจ้าพระสงฆ์ที่บวชมานานก็จะมีอาจมีธรรมมีศีลมีสมาธิมีปัญญามีวิชาวิมุตติด้วยกันทั้งนั้นนี่มันไม่เป็นอย่างนั้น
มันเป็นเพราะการกระทำบำเพ็ญถ้าใครต่างหน้าต่างตากระทำบำเพ็ญชำระสิ่งที่ชั่วที่เสียออกไปจากกายจากใจบำเพ็ญสิ่งที่ดีที่ชอบเข้ามาคนนั้นก็มีวันมีเวลาที่จะประสบมรรคประสบผลในตนของตนยังอะไรโอ้เอาละเอวันสายไฟขาดหรือไง